จอดเยอะมันจอดลูกก็มโนไม่รถไฟวิ่งแล้วไงเนี่ยไม่เห็นวิ่งเลย ไม่รถไฟมาสกัดนั่นเห็นไหมเนี่ยนั่นเห็นไหมเนี่ยไอดอนซีดโอ้ ซ้ายหรอไม่นะไม่เห็นรถไฟวิ่งเลยเว้ยเราจะไปจอดรถตรงไหนได้โอ้ยเข้าได้ไหมอ่ะมีเบียดอ่ะซ้ายก็เยอะขยับไปอีกเธอเอาลูกลงก่อนเดี๋ยวป้าถอยจอดใหม่ดอดได้แล้วขึ้นไปอีกเข้าไปอีกล้อหน้าชนไม่ชนห่างซ้ายไปซ้ายไปอีกได้อีกผมก็มีกล้องไม่พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นรถไฟแม่เดี๋ยวพี่ไม่เห็นรถไฟพี่นั่งไงรถไฟวิ่งแล้วพี่อ่านแป๊บนึงปอยรออยู่นะจริงด้วยแต่มันจะช้าๆเพราะมันเพิ่งออกรถออกตัวเลยคอลเนอร์มูเช่นกันบัต1988นี่กาแฟกินสติ1988ห้องไหนวะกินนั่นกันไม่ไหวพี่กายรู้สึกแยงหมดยังยังไม่หมดเลยรถไฟอ่ะ